สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะวิธีการนะครับเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับซึ่งเจ้ารถของผมคันนี้นะครับซึ่งใช้มานานแล้วนะหลายปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับผมนะครับก็ไปดูอะไหล่มาหลายตัวเลยนะแบบทั้งก้านเลยก็มีนะครับแต่นี่คือผมซื้อเฉพาะตัวใบยางมันมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการเปลี่ยนจะเป็นยังไงแล้วก็เปลี่ยนยากไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับผมนะครับโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตาม channel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของตัวใบกันนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวใบเดิมอันนี้คือผมยังไม่ถอดเลยนะครับเนี่ยนี่นะใบเดิมเขาจะเป็นก้านพลาสติกมาแบบนี้นะครับอย่างนี้เนาะนะครับทีนี้นะครับเราต้องถอดออกมาก่อนนะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนเจ้ายางตรงนี้นะเนี่ยยางข้างหลังอันนี้นะครับนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะที่ผมไปซื้อมานะนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ซื้อมา101ครับ90กว่าบาทนะครับ101นะก็ลองเลือกซื้อกันได้นะครับใบที่ใช้นะครับขนาดความยาวนะครับทั้ง2ก้านเลยนะครับก็คือจะมีก้านที่เป็นก้านยาวกับก้านสั้นนะครับจะยาวที่22นิ้วนะครับกับ16นิ้วนะจะใช้2ขนาดนี้นะครับสำหรับ Revo แล้วก็ Fortuner นะครับผมนะครับทั้ง Revo แล้วก็ Fortuner เนี่ยจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมนะครับเพราะอะไรเนี่ยมันอันเดียวกันนะครับผมนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาทำการถอดกันนะครับให้เราตั้งตัวก้านปัดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับผมนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราตั้งขึ้นมาเราจะสังเกตว่ามันจะมีพลาสติกอยู่ชิ้นนึงนะตรงนี้นะครับที่มันจะเป็นเหมือนกับบิวอินเข้าไปตรงนี้นะอย่างนี้นะครับให้เราเอาไขควงก็ได้นะงัดมันขึ้นมานะครับหรือว่าที่พี่ท่านไหนมีเล็บก็เอาเล็บสกิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นล็อกแบบนี้นะนะครับเนี่ยมันจะเป็นล็อกแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับโอเคครับพอเราเปิดออกมานะครับเปิดตัวล็อกฝาปิดออกมาแบบนี้แล้วนะครับให้เราเอามืออีกฝั่งนึงก็ได้นะจับท่านี้เลยนะจับท่านี้นะครับแล้วก็ดันมันลงไปนะครับเนี่ยดันมันลงไปอย่างนี้นะดันมันลงไปนะครับแล้วก็บิดนะครับดันลงเสร็จแล้วก็บิดอย่างนี้นะแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับมันก็จะหลุดแบบนี้นะครับพอหลังจากที่หลุดออกมาเหลือแต่ก้านเปล่าๆให้เราค่อยๆพับนะแล้วก็วางไปเบาๆนะครับเพราะถ้าเราตั้งไว้แล้วเกิดเราเผลอไปมือไปโดนแล้วเดี๋ยวมันจะไปดีดกระจกแตกนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับก็ให้เราพับเก็บไปแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ไปทำการถอดอีกข้างนึงเหมือนเดิมนะครับผมขาอีกข้างนึงก็เหมือนเดิมนะครับเอาไขควงก็ได้นะงัดฝาเปิดออกมาแบบนี้นะนะครับผมนะครับตั้งท่านี้เลยนะแล้วก็ตั้งใบขึ้นนะครับอย่างนี้นะพอเปิดฝาแล้วก็ดันลงนะแล้วก็บีบอย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมานะครับมือประคองไว้นะระวังมันดีดกระจกนะครับแล้วเราก็วางใบบนกระจกแบบนี้นะครับเท่านี้ก็ถอดเสร็จ2อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใบกันครับโอเคครับตอนนี้ก็แกะมาหมดแล้วนะมันจะมีเห็นไหมครับว่ามันจะมีอันสั้นนะที่เป็น16นิ้วนะครับผมกับอันยาวนะที่เป็น22นิ้วนะครับพี่ๆท่านไหนจะเปลี่ยนทั้งก้านเลยก็ได้นะก็แค่ถอดออกมานี้แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ไปเลยนะครับผมนะครับแต่ของผมเนี่ยผมซื้อมาเฉพาะตัวยางมันนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็หลายปีมากแล้วนะครับมีแมลงอยู่ข้างในด้วยนะนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเฉพาะยางนะนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มเปลี่ยนจากใบไหนก่อนก็ได้นะจะสั้นก่อนก็ได้จะยาวก่อนก็ได้นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะแกะออกมาเลยนะครับครับก็ก่อนเปลี่ยนก็ทำการทาบดูสักครั้งนึงนะครับนิดนึงนะโอเคอันนี้ใช่นะครับตรงนะเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับคือถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะยางเนี่ยนะครับมันก็จะประหยัดไปเยอะเลยนะครับอย่างมันมีถูกๆเลยก็มี40 50ก็มีแต่นี่คือผมเขาบอกว่าของแท้นะแต่ผมก็ไม่รู้แท้ป่ะนะเนี่ยซื้อมาคู่นึงราคาหน้าป้ายมันอยู่180อ่ะแต่ผมซื้อมาประมาณ100นึงนะคู่นึงนะครับก็ไปหาโค้ดลดอะไรเอาเองนะครับผมนะครับส่วนถ้าเป็นทั้งก้านเลยเนี่ยอันนึงเนี่ยประมาณ300กว่าบาทนะอันเดียวนะทั้งก้านอย่างงี้นะครับถ้าไปศูนย์นี่ไปใหญ่เลยนะครับถ้าเราซื้อเบิกศูนย์เนี่ยยางคู่นึงเนี่ยเคยถามประมาณ500กว่าบาทนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแบบนี้ดีกว่านะครับนะครับก็วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากเลยนะครับด้านเนี่ยมันจะมี2ด้านนะครับสังเกตตรงด้านที่ใบปัดแล้วนะมันจะมี2ฝั่งนะครับให้เราจำให้ดีก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้นะอันนี้ก็คือด้านที่เรามีล็อกนะครับด้านที่มีล็อกเนี่ยนะครับปลายนะครับจะไม่มีตัวเดือยนะครับสังเกตให้ดีนะครับจำตรงนี้ให้ดีนะครับคือด้านที่เป็นตัวล็อกนะครับเหล็กด้านปลายเนี่ยตรงนี้ครับยางจะไม่มีเดือยนะแต่ส่วนยางด้านนี้จะสังเกตว่ามันจะมีเดือยล็อกอยู่นะเห็นไหมด้านนี้มันจะมีเดือยล็อกนะครับแต่ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับยางมันจะแบบเรียบๆไปเลยนะอันนี้ยางมันจะหล่อขึ้นมาให้ล็อกฝั่งนี้นะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดึงออกจากฝั่งนี้แล้วก็ใส่เข้าจากฝั่งนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะดึงมาเลยนะครับเนี่ยครับก็ดึงแบบนี้เลยครับมันก็จะออกมาเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับเนี่ยพอเราดึงมามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแค่นี้เองมีแมลงติดอยู่ข้างในนะครับจากนั้นนะครับเราก็ตั้งท่านี้ไว้แล้วก็บิดนะครับตั้งท่านี้ไว้ก่อนนะแล้วก็เราก็บิดจับยางอย่างนี้แล้วก็บิดนะครับเนี่ยเหล็กมันก็จะออกมานะเราเอาเหล็กเก็บไว้นะครับส่วนยางเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเนาะนะครับแล้วก็จะเอาอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
ท่าเดิมเลยนะครับใส่ไปท่าเดิมเลยนะครับนี่นะครับก็ถ้าใส่เข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะอย่างนี้นะครับมันก็จะโค้งๆเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาด้านที่ไม่มีล็อกนะสวมเข้าไปด้านล็อกตรงนี้นะครับล็อกตัวที่ล็อกการ์ดเนี่ยมันต้องไปทางเดียวกับยางที่ไม่มีล็อกตรงนี้นะครับก็เราต้องเสียบด้านอีกฝั่งนึงเข้าไปนะแบบนี้นะครับเสียบย้อนกลับไปเหมือนเดิมเลยครับมันก็จะโค้งตามรูปเดิมนะเนี่ยครับแค่นี้เองนะครับนี่นะครับเสียบกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับนะครับพอสุดแล้วนะครับจะสังเกตว่ามันจะติดล็อกตรงนี้นะครับให้เราเอามือนะฮะดึงนะครับดึงยางนะให้มันเข้าล็อกแบบนี้นะครับแค่นี้เองครับอยู่แล้วเสร็จแล้ว1อันนะอันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับยางเก่าอันนี้เราก็เนี่ยครับมันสึกแล้วนะครับเราก็ทิ้งได้เลยนะเนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามันสึกหมดแล้วนะแล้วก็ยางแตกแล้วนะเนี่ยมีรอยแตกแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกอันนึงนะครับเปลี่ยนไปเลยคู่นะครับอย่างนี้นะแล้วก็ดูเหมือนกันครับดูเหมือนเดิมดูทางของใบก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับแสดงว่าด้านนี้ไม่มีนะครับด้านนี้จะไม่มียางที่เขาหล่อไว้ล็อกนะนี่ด้านนี้จะมียางที่หล่อไว้ล็อกอยู่นะครับผมให้เราถอดจากด้านเดิมนะด้านที่เขาทำยางล็อกไว้นะครับนี่ถอดแบบนี้ดึงมาปุ๊บแล้วก็ตั้งท่านี้ไว้นะครับแล้วก็ตั้งท่าเหล็กไว้เหมือนเดิมนะครับถอดด้านนี้ก็ได้ครับปิดยางแล้วก็เก็บเหล็กไว้นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอายางเส้นใหม่นะครับสอดเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้เนาะนะครับมันก็จะเข้ารูปของเขาพอดีเลยนะผมลืมบอกนิดนึงยางปั่นน้ำฝนของ Rivo นะแล้วก็ Fortuner เนี่ยจะใช้ขนาด8มิล นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนไปซื้อก็ให้ซื้อขนาด8มิลมาใส่นะครับผมนะครับจากนั้นก็ตั้งท่าเดิมนะครับเอาด้านที่ไม่มีล็อกนะใส่เข้าไปด้านตรงข้ามกับตัวล็อกตรงนี้นะครับก็คือด้านนี้เนาะนะครับก็คือด้านในของใบนะครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้ปุ๊บนะครับกดไปให้มันลงร่องนะเนี่ยให้มันลงร่องตรงนี้นะครับกดเข้ามาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงตรงนี้มันยังไม่ลงล็อกนะแล้วก็ดึงลงมาเหมือนเดิมแค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นใบเก่านะโอเคก็เดี๋ยวผมจะไปประกอบที่ตัวรถเหมือนเดิมนะครับครับก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมเนาะนะครับก็ตั้งตัวก้านขึ้นมานะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับตั้งท่าของใบแบบเดิมเนาะเอาล็อกขึ้นนะครับแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะแบบนี้นะครับสวมเข้าท่าเดิมนะสวมแบบนี้ตั้งแบบนี้ก่อนนะครับตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็บิดเข้าหาก้านอย่างนี้แล้วก็ลูดขึ้นนะครับลูดขึ้นแค่นี้ลูดขึ้นนะครับแล้วก็กดล็อกเสร็จแล้วนะครับ1ใบนะครับแล้วก็วางลงไปนะครับตอนใส่จะง่ายนะตอนถอดมันแน่นนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ข้างนะครับก็ให้เราด้านตัวล็อกนะครับหงายขึ้นอย่างนี้นะออกมาก่อนนะครับเปิดออกมาก่อนนะแล้วก็กางใบปัดขึ้นนะครับแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็สวมเข้าไปนะครับตั้งท่านี้นะสวมเข้าไปแบบนี้นะครับตั้งท่าแบบนี้ก่อนแล้วก็บิดให้มันชิดกับตัวก้านนะครับแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็พับลงใช้ได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับครับก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับเปลี่ยนไม่ยากใช่ไหมนะครับก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบว่ากำลังหาวิธีการเปลี่ยนหรือว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับว่าเวลาที่เราปัดน้ำฝนเลยเนี่ยมันกวาดน้ำไม่สะอาดนะครับผมก็เปลี่ยนเฉพาะยางได้นะตามคลิปนี้เลยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งก้านเลยก็ได้แล้วแต่นะครับผมนะครับก็เลือกเอานะครับได้หมดนะครับผมนะแต่วิธีการเปลี่ยนก็จะประมาณนี้เลยนะก็พยายามทำคลิปให้ละเอียดที่สุดแล้วนะน่าจะเปลี่ยนกันได้นะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงผมก็ฝากกดติดตาม channel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับเลยเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะถ้ามีทริคหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับผมนะครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย